แล้วสเปคเรายังเหมือนเดิมไหมเรายังแบบว่าหนุ่มเข้มหนูไหมพี่คืออันนี้ขอบอกก่อนนะแก้พอภาพมันติดตาคนใช่ปะคือพูดมาตลอดเลยคนชอบบอกว่าสเปคเนี่ยเราชอบคนผิวเข้มจริงไหมซึ่งผัวที่ไม่ได้เปิดเนี่ยขาวตีหมดเลยแสดงว่าจริงๆแล้วเลยพี่ชอบขาวตี ขาวตีมีหนวดพี่เฟยพี่ท็อปเนี่ยใช่อันนี้พี่มิกคิดยังไงกับ Open Relationship รู้สึกเฉยๆกับ Open Relationship ถ้าแจ้งแต่อย่างคุณที่ซ้ำทางไหมไม่กระทิงคือหลายคนชอบแบบไปเต้าข่าวว่าแบบนี้ชอบเสียทิ้งชอบนี่ชอบแบบเซอร์แต่ถ้าเจอตามร้านเสื้อผ้ามือสองมันแบบผมไม่เซ็ตมีหนวดเงี้ยแล้วทุกครั้งที่เขามาเจอหนูเขาจะไว้หนวดเห็นปะแล้วล่าสุดเพื่อนรออีกไปแต่งเพลงให้เขายินดีต้อนรับสู่ยังไงไหนเล่าหนูอยากให้พี่มานานแล้วสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเจอพี่พิกฉันชอบดูมากแต่ที่บ้านฉันชอบเรียกว่ารายการชนีจริงชนีจริงเหรอเพราะอะไรชนีจริงรายการผู้หญิงไงคือมันเป็นคือเป็นสัมภาษณ์ฉันคือก็เลยชอบเรียกว่าแบบชนีจริงชนีจริงคือผู้หญิงก็หนูผู้หญิงใช่ไหมพี่ก็เป็นตัวแทนของผู้หญิงอ่ะพี่ดีไฟเขาว่าผู้หญิงได้ไหมก็วันๆฉันเห็นหล่อนคุยแต่เรื่องแฟนกันเรื่องผู้ชายความรักอะไรใช่ไหมแบบว่าแกอยู่กับแฟนเป็นยังไงกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยคือกระเทยที่บ้านมันก็ชอบเพลินแล้วมันก็นั่งดูอะไรอย่างเงี้ยกระเทยที่บ้านชอบมากเลยอ่ะก็เริ่มเรื่องนี้แหละพี่จริงช่วงนี้หัวใจเป็นเช่นไรบ้างอัปเดตแฮปปี้มีความสุขใช่ด้วยทุนเนี่ยเราเป็นคนสวยอยู่แล้วซึ่งอันนี้เราทราบเป็นเรื่องที่เราไม่ต้องให้ใครมานั่งบอกเรารู้ตัวได้ก็แบบว่ามีแบบคนเข้ามาคุยเข้ามาอะไรบ้างปกติค่ะกี่คนขายพี่ในรถจะเป็นคนชอบคุยทีละคนเจอแรกๆรู้ว่าไม่ใช่ก็ไม่คุยแล้วแต่ว่าคุยทีละคนตลอดใช่แต่ถ้าสมมติว่าช่วงนี้ใช่ก็อาจจะใช่แป๊บหนึ่งไงเข้าใจแต่อาจจะใช่แล้วเปลี่ยนเป็นใช่กับคนอื่นก็ได้ใช่แล้วสมมติว่าเราคุยไปแล้วมันไม่ใช่อย่างเงี้ยปกติเราทำยังไงเรายุ่งเป็นทุนของเราอยู่แล้วเราจะยุ่งกว่าเดิมอยู่ดีเราก็ยุ่งขึ้นมาเราจะยุ่งขึ้นกว่าเดิมเราก็ยุ่งกว่าเดิมแล้วเดี๋ยวเขาก็รู้พี่ไม่ค่อยตอบก็เฟรหน่อยใช่บางคนเขาก็ถามอะไรอย่างเงี้ยเราก็ตอบตรงๆว่าแบบมันยังไม่ได้รู้สึกอย่างนั้นนะแล้วสเปคเรายังเหมือนเดิมไหมเรายังแบบว่าหนุ่มเข้มหนูไหมพี่คืออันนี้ขอบอกก่อนนะแก้พอภาพมันติดตาคนใช่ปะคือพูดมาตลอดเลยคนชอบบอกว่าสเปคเนี่ยเราชอบคนผิวเข้มจริงไหมซึ่งผัวที่ไม่ได้เปิดเนี่ยขาวตีหมดเลยแสดงว่าคนเข้าใจไปเองจริงพี่ไม่ได้ชอบเข้าใจไปเองแล้วคนเนี้ยกูไม่ได้หาเองด้วยเขามีป้าตือหามาแสดงว่าจริงๆแล้วเลยพี่ชอบขาวตีมีหนวดมีเรฟเฟอเรนซ์ไหมพี่แบบที่อย่างขาวตีมีหนวดไม่ค่อยเห็นเนาะไอเฟยอย่างนี้หรอไอเฟยพี่เฟยพี่ท็อปเนี่ยใช่เขาชอบการปลายตามากใช่ฉันจะบอกว่าฉันเคยเจอพี่ท็อปแล้วฉันก็แบบว่าเคยไปเที่ยวด้วยกันแล้วตอนนั้นน่ะยังคบกับแฟนเก่าอีกคนนึงแล้วก็เลยบอกพี่ท็อปว่าพี่ท็อปแฟนหนูนะเหมือนพี่ท็อปมากมีคนนั้นน่ะเคยบอกให้ดูว่าคล้ายๆกันเลยอะไรเงี้ยฟิลนั้นฟิลนี้ใช่ก็ยังเป็นทิศทางนี้ที่เราจะทำให้เราใจเต้นเราแพ้ทางนั้นแพ้ทางใจแล้วอายุต้องแบบว่าโตกว่าไหมหรือว่าไม่เอาเด็กแล้วไม่เอาเด็กเลยส่วนใหญ่พอคุยกับเด็กอ่ะต่อให้เด็กบอกว่ามีความคิดโตอ่ะเขาก็จะมีบางอย่างที่เด็กอยู่ยังเด็กประสบการณ์ชีวิตมันก็จะไม่ใช่มันจุดโฟกัสของเขามันไม่ได้เหมือนคนโตแล้วอ่ะไม่ได้มีความรับผิดชอบขนาดนั้นเด็กอ่ะทุกวันเนี่ยสมมติชอบขึ้นมาจีบไหมหรือว่าเหนื่อยแล้วหรือพี่เราเป็นคนส่วนเองอ่ะชอบเป็นคนจีบเองแต่แบบว่าแต่ไม่ค่อยเจอคนที่อยากจีบอะไรเงี้ยแต่ถ้าเจอก็ได้ส่วนใหญ่คนที่เป็นผัวมาทั้งหมดเนี่ยเป็นแฟนมาทั้งหมดเนี่ยคือเขามาจีบแล้วก็โอเคตกลงเพราะว่าเขาขอเพราะว่าพอไปจีบเขาเนี่ยเขาคิดว่าเราเล่นเพราะเราเล่นเพราะเราจีบเราจีบทางไหนทางทีเล่นทีจริงหรือทางหยอดหรอก็เล่นตลกไปเลยแต่มันก็ต้องอย่างนั้นเราให้มันดูเนียนตลกไม่เนียนทำให้รู้เลยว่าชอบเดี๋ยวเราเล่นตลกบางทีก็เอาไฟแช็กมาเผาผมให้เขาแบบขำอะไรอ่ะแสดงว่าถ้าพี่ทำทรงจีบเนี่ยจริงๆก็รู้สึกว่าน่ารักจริงน่ารักจริงคือน่ารักคือแบบเฮ้ยทำไมเธอน่ารักจังเนี่ยหาเรื่องชมเขาไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ยกระทิงน่ารักแต่คิดจริงสุดในหัวใจพี่ข้างหลักไหมเวลาพี่มีแฟนคือแบบว่าติดแฟนวะเป็นบางคนอะแล้วแต่เราเป็นคนแบบว่าถ้ามีแฟนแบบไหนจะเป็นแบบนั้นอะแบบเพื่อนจะรู้ว่าจะเบลนไปตามจะเป็นซึมไปถ้าสมมติว่าเขาว่าเราก็จะเป็นมุ้งมิ้งถ้าเขาไม่มุ้งมิ้งเราก็ไม่มุ้งมิ้งพี่ใจร้อนหรือใจเย็นใจเย็นนะโอเคก็คือเป็นเวลามีอะไรก็คุยคือแค่ที่หนูถามเพราะว่าทรงพี่ดูเป็นคนพุ่งก็เลยอยากรู้ว่าแบบดูเป็นคนปะทะคือรู้ว่าตัวเองถ้าสมมติว่าอารมณ์ร้อนอาจจะเป็นคนพูดแบบ
ไม่กรองอ่ะ กูพูดเลยสิ่งที่คิด ใช่แต่ถ้าสมมติว่ามีอะไรเราก็จะฮึบไว้แป๊บหนึ่งก่อนแต่จะติ๊กไว้ก่อนว่าเดี๋ยวจะคุยเนี่ยแต่แบบขอแป๊บหนึ่งขอให้แบบใจเย็นแป๊บหนึ่ง หนูอยากรู้ว่าพี่ใน relationship แบบพี่เป็นสายยอมหรือว่าเป็นสายแบบ ยอม หรอคือตอนแรกอะหนูคิดว่าพี่จะต้องเป็นคนแบบจัดแจงแต่พอหนูแบบเห็นข่าวมาเล่นหนูรู้สึกว่าจริงๆแล้วพี่น่าจะแบบ บ่อยใช่ปะ ยอมเป็นคนไม่ค่อยชอบยุ่งกับชีวิตคนอ่ะ ก็เป็นอะไรก็เป็นในรูปแบบของตัวเอง แบบอยากทำอะไรก็ทำอะไรอย่างเงี้ยแบบอยากไปไหนก็ไปอะไรอย่างเงี้ยหรือถ้าสมมติว่ามีเรื่องเถียงอะไรกันขึ้นมาเนี่ยก็ไม่เชิงยอมอ่ะแต่ขี้เกียจเถียงอ่ะ ก็คือจะแบบช่างมันอย่างเงี้ยหรอ ใช่ จะ ถ้า ปล่อย แต่ถ้าเราสมมติว่าทะเลาะกันรุนแรงนะจะเป็นคนแบบเงียบไม่พูด แต่ถ้าเป็นอะไรเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นแบบด้วยความที่เราเป็นกระเทยอ่ะมันอาจจะไม่เกี่ยวแต่เราอะคิดว่าเกี่ยว ด้วยความที่เราเป็นกระเทยตอนเด็กๆ เราทำอะไรด้วยตัวเองมาทั้งหมดอะเข้าใจปะเราจะมีความเชี่ยวชาญแบบหลากหลายด้าน จัดแจงนู่นนี่นั่นได้ แบบทำทุกอย่างด้วยตัวเองคนเดียวได้อะแต่เวลาผู้ชายส่วนใหญ่อะมันชอบอยากจะทำเป็นตัวเป็นแบบผู้นำ อยากจะดูแลเรา อยากจะดูแลเรา อันนี้ถามว่าผู้หญิงบางคนเป็นไหมเพิ่งมาเริ่มเป็นตอนโตบางอย่างเราต้องแกล้งโง่ไม่รู้ คือทุกวันนี้ต้องท่องไว้ตลอดเลยแบบจนป้าตือต้องสอนว่าอะไรที่เขาอยากทำให้บางทีเราก็แบบนึกไว้ว่าพอเขาอยากทำให้เราก็เลยต้องยอมให้เขาทำให้อะไรเงี้ย เราต้องทำเองทุกอย่าง ใช่แต่บางอย่างเราไวกว่าไงแล้วมันแบบ เข้าใจ ใจ ไม่ทั ข้าน งใน ช้า มันขัดใจข้างในเราเลยอย่างเงี้ย พี่จะชูไหม เมื่อก่อนใช่ หนูชอบที่พี่แบบ หนูชอบไอ้ตอนที่พี่ถอยเลย ไม่มันจะมียุคมันจะมี ต้องคิด มันจะมี ช่วง ยุคแบบว่าฤดูเก็บเกี่ยว โอเค มันจะมีช่วงวัยที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมอยู่ดีๆ คนนั้นมันก็มาคุยกับเราคนนี้มาคุยกับเขาเราไม่ได้อยากเจ้าชู้แต่มันแบบโอกาสครั้งหนึงในชีวิตที่มันจะได้ทำแบบสิ่งเนี้ยมันก็ ก็ทำซะหน่อย ก็ทำซะหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเคยเจ้าชู้มาแล้ว ซึ่งตอนนี้คือรู้สึกว่าตัวเองแบบ เป็นคนที่ มันถึงช่วงวัยแล้วด้วยนะ ถึงช่วงวัยที่ ที่แบบว่าใจ เรียกว่า เย็น มันเป็นไปตามวัยที่โตขึ้น ๆใช่วัยที่โตขึ้น พี่มิงถ้าสมมติว่าตอนนี้เลยอะให้เลือกรูปแบบความรักที่จะเข้ามาได้พี่อยากแบบเป็นจริงจังวะหรือพี่อยากให้มันแบบฟรีๆรีแลกซ์ เอ รี อ แลกซ์ ก็อยากรู้สึกจริงจังขึ้นนะ อยาก เกลียดหาไม่ เหนื่อย แต่ก็เลยรู้สึกชัดเจนว่าถ้ารู้สึกไม่ใช่ก็ไม่เสียเวลาละแต่เมื่อก่อนมันสนุกไงมันเสียเวลาได้2เดือน3เดือนเสียเวลาได้ คือเมื่อก่อนถ้าสมมติว่ารู้สึกว่าอยากคบเลยเพราะถ้าไม่ใช่ก็เลิกสิ แบบนั้นอันนี้ก็จะคิดเยอะขึ้นหน่อย ใช่เพราะปกติไม่ชอบอยู่ในความสัมพันธ์ที่แบบว่าเป็นคนคุยอ่ะ อืม พ่อแม่เยอะเหลือเกินอีดอก เข้าใจป้ามึงไปกับ ยั คน งไง อื่น พูดสิ มึงไปกับคนอื่นกูก็หึงไม่ได้ เข้าใจแค่คนคุยกัน กู นี่ ไม่ค่อยคุยไปไม่ได้ ก็เลยตัดสินใจเลยว่าถ้าสมมติว่ามึงชอบกูมึงชอบอีกไม่คบเลย เพราะว่ากูจะได้ด่าได้แล้วหนึ่งกูจะได้หาเรื่องวีนได้มึงทำอะไรไม่ถูกต้องกูเอาคืนแน่ มัน อะไร ชัดเจ เงี้ น ย กว่า มันชัดเจน งั้นหนูอยากรู้อันนี้พี่มิกคิดยังไงกับ open relationship เพราะว่าเพื่อนหนูที่เป็นเกมเนื้อเธอเขาจะโอเคกับบางคน บางคน จะโอเคเพราะเขารู้สึกว่าแบบมันไม่ต้องคอมมิตอะไรกันมากมายมึงมีอิสระของมึงได้เลยแล้วก็ แต่นี่เราเป็นที่หนึ่งอะไรเงี้ย แต่ว่าสำหรับพี่คิดยัง คื ไง อรู้สึกเฉยๆกับ Open Relationship ถ้าแจ้ง ถ้า ตก แจ้ มาง บอก ถ้าแจ้งใช่เพราะเราอะเข้าใจเพราะว่าส่วนตัวเนี่ยมีฮอร์โมนเพศชายในร่างกาย มัน คือ ก็ คือต้องแยก เข้าใจ สองพาร์ท เข้าใจ นะว่าเข้าใจทั้งฮอร์โมนเพศชายฮอร์โมนเพศหญิงเคยมีช่วงฮอร์โมนเพศหญิงเยอะเหมือนกันเดี๋ยวเล่าฮอร์โมนเพศชายเยอะเข้าใจความต้องการ เพราะว่าฮอร์โมนเพศชายเนี่ยมันจะแยกเรื่องความต้องการกับความรักอะออกเป็น2อัน ไม่เหมือนผู้หญิง โอเค ซึ่งเข้าใจเลย เพราะฉะนั้นอ่ะเราก็จะรู้สึกเฉยๆ ถ้าสมมติว่าเพื่อนเราที่เป็นเกย์อะส่วนใหญ่ที่เลชั่น แบบ โอ มัน เค เต้น กันอะ โอเค เพราะว่าความต้องการเขาเยอะมาก นึกออกปะ มันก็ต้องมันต้องอีกเฟ มัน ส ต้องเอาออกมันต้องออกตลอดเวลา แล้วถ้าสมมติอยู่เป็นคู่กันบางทีอ่ะความต้องการมันไม่ตรงกันอ่ะ มันก็ทำให้คู่อ่ะไม่ได้รู้สึกว่าโฟล์อันนั้นอะเราเข้าใจเพราะว่าเราก็เลยต้องถามก่อนว่าพี่เป็นแบบไหน สมมติว่าคุณเป็นแบบนี้ของคุณมาแบบแรกอยู่แล้วแล้วโอเคนะ เพราะบางทีอ่ะเราทำงานเยอะเราไม่ได้สามารถให้ในสิ่ง ตลอดได้ ให้ตลอดได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าสมมุติว่าพอมาอยู่บ้านอ่ะทำหน้าที่แฟนแบบ 100% เต็มที่กับเราโอเคหมดอ่ะอันเนี้ยโอเค แต่แค่ต้องตกลงกันก็ ถ้า คือซื่อสัตย์ต่อกัน ก้าวเท้าออกจากบ้านปุ๊บมึงจะไปเป็นผัวใครก็เรื่องของมึง แต่โอเพนในที่เนี้ยคือห้ามมีความรู้สึกไหมหรือไม่เกี่ยว ห้ามมีความรู้สึกห้ามมีความสัมพันธ์ โอเค ต้องแยกว่าวันไหนคือวันไหนนะ โอเคคีย์คือวันไหนได้ เข้าใจปะ แต่เราคือความ ไม่งั้น รู้ ท สึก รมาน พี่ ปะ มีอันนี้หนูมองถามในมุมหนูแล้วกันนะพี่ไม่กลัวว่าอีคำว่าวันไหนแม่งจะพัฒนาได้หรอ ถ้าวันไหนคือวันไหน วันไหนคือวันไหนอย่างเช่น ไปเที่ยวปุ๊บเจอคนที่เซ็กซี่ ปึ้งเสร็จไม่มีทางสานต่อ แต่ถ้าเมื่อไหร่อ่ะมึงเริ่มคุยกันน่ะนั่นน่ะคือความสัมพันธ์ ถ้ามึงไดเรกว่ามึงแบบ
เริ่มคุยปุ๊บ เพื่ออยากมีความสัมพันธ์อ่ะแสดงว่ามันไม่ใช่แค่อยากมีความสัมพันธ์เพราะว่าตัวคนนี้น่าสนใจพอสมควรที่ทำให้มึงอะอยากคุยเพื่อทำ เข้าใจเข้าใจ แสดงว่าก็คือมันดูแล้วแต่พฤติกรรมด้วย ใช่มันแล้วแต่พฤติกรรม ซึ่งมันเคยแบบว่าวันไหนเสร็จแล้วอะแล้วสานสัมพันธ์ต่อมีไหม ถ้าสำหรับวันไหนเนี่ยไม่มี ไม่มีเลย เลือก เป็น แล้ว ไปได้ยาก เลือกแล้ว ใช่ โอเคจะเทิร์นยากหน่อย ใช่ อันที่ฟังฮอร์โมนเพศชายอยากฟังฮอร์โมนเพศหญิง ฮอร์โมนเพศหญิงเนี่ย เวลาคนที่ ทุก มัน อ ขึ้ ย่าน งฮอร์โมนเพศหญิงมันขึ้นทุกอย่างที่เกิดขึ้นล้วนแล้วอยู่ที่เรา พฤติกรรมของเขาส่งผลมาที่เราทั้งหมด อ่าเอฟเฟกต์เราหมด ไม่ว่ามึงทำอะไร คือ ก็ คำ ตาม ว่าชนีเงาถูกไหม ชะนีชะนีจริง จะได้จริง เนี่ยแหละคำว่าชะนี มัน จริ เฮิ ง ร์ตมันเฮิ ใช่ ร์ต สาวประเภท 2 ผ่ามาก็เป็นแบบนี้ โอเค ไม่ปกติไม่เคยเข้าใจเลย ช่วงที่ฮอร์โมนพีคมากๆอุ้ยช่วงนี้ละมุนปกติอะถ้าเป็นผู้ชายอะจะชิลถ้าเวลาของตัวเองก็คือใช้เวลาของตัวเอง แต่ถ้าเป็นผู้หญิงอะใช้เวลาของตัวเอง แต่อยากมีคนมาช่วย ใช้เวลาด้วย แบบนั้น ใช่ แล้วพอมันขึ้นมาแล้วพี่ยังไงอะ ตอนแรกไม่เข้าใจคิดว่าตัวเองอะเป็นแพนิคมันเหมือนมีอะไรอยู่ในใจกูสักอย่างเนี่ยมันอะไรคือกูไม่รู้ว่าอะไรมันอยู่ในเนี้ย มันทำให้กูหงุดหงิดมากเลยอะปกติไม่เคยเป็นเลยแบบ เซนซิทีฟ เซนซิทีฟง่าย มันหงุดหงิดจุดบอกไม่ถูกสักพักพอได้ด่าผัวแค่นั้นแหละ หายเหรอ ร้องไห้เสร็จปุ๊บรู้ตัวอีกทีเฮ้ยกูเป็นอะไรอ่ะเพราะว่าโล่ง มันหาย มันหาย เออ มันอยู่ข้างในมันต้องระบายออก เข้าใจ ประมาณนั้น ไม่เคยเป็นแล้วรู้สึกดีพอรู้สึกดีพอเขากอดปุ๊บมีความสุข ฮอร์โมนชนี ไม่เคยเป็น เฮ้ย ถ้าสมมติว่าคนบอกว่าพี่คะขอวิ how to move on หน่อยนี่ก็เลยบอกว่าถ้าหนูเป็นฮอร์โมนผู้หญิงอะหนูไปไม่ได้ เพราะมันเป็น เข้าใจเลย ฮอร์โมน มัน ยาก เป็นเรื่องของฮอร์โมนกับตรงนี้เลยอ่ะลี่ก็เลยบอกมันยากมากแล้วมันทรมานมากก็เลยบอกว่าโอ้เข้าใจผู้หญิงเนาะชีแบบชีไม่ได้อยากงี่เง่าเพราะว่าบอกเพื่อนตลอดปกติอ่ะถ้าสมมติช่วงไหนประเทศไทยเขาบอกนะใครจะไปไหนไปนู่นนี่ไปได้เลย เพื่อนไปเที่ยวกันไม่ชวนน้อยใจแต่ถ้าเป็นแบบฮอร์โมนผู้ชายก็มันเข้าใจไปเองอ่ะ เราซึ่งฮอร์โมนนี้มันจะสลับเนี่ยหมายถึงว่าแล้วแต่ช่วง ก็เลิกปักไปเลย อ๋อเลือกเรา เลือกที่จะแบบใช้ฮอร์โมนให้น้อยเพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองจะบ้า มัน พอมีฮอร์โมนชนิดจริงอ่ะ เออ มันเซนซิทีฟไปหมดเลยฟังเพลงก็ร้องไห้ หนูเป็นตอนเป็นเมนก็เป็นอย่างนี้แล้วพี่ ก็เลยเข้าใจบอกว่าเป็นผู้หญิงเหนื่อยมากจริงพี่ก็เดี๋ยวโชคดีแหละเป็นกระเทยนี่แหละสนุกแล้ว ได้เข้าใจสองมุม แล้วเวลาสมมติว่าเราเฮิร์ตหมายถึงว่าเลิกนู่นเลิกนี่เลิกนั่นอ่ะเราเป็นคนที่ต้องบอกเพื่อนไหมเรามีวิธีเยียวยาตัวเองไง บอกจะไม่ค่อยรู้สึกเขาเรียกว่าอะไรรู้สึกไม่โอเคกับเพื่อนที่เวลาแบบมีปัญหากับแฟนแล้วมาเล่าตลอดแต่ก็ยังคบอยู่อ่ะอะไรปะเราจะไม่ชอบแฟนเขาเราก็เลยเป็นคนที่ต่อให้มีปัญหาอะไรอ่ะเราจะไม่เล่าเรื่องแฟนให้คนอื่นฟัง เลย ด็ดขาดจนกว่าจะเลิกจริงๆอ่ะ เข้าใจ ค่อยระบายทีเดียว เพื่อนก็เลยจะรู้ว่ามึงกูเลิกแล้ว ถ้าพูดว่าเลิกแล้วแปลว่าเลิกแล้วจริง พี่ไม่ค่อยมีเวรเลิกแล้วกลับไปคบถูกป่ะ ไม่มีอะ เลิกก็คือเลิก ก็ตัดสินใจแล้ว เด็ดขาด แต่บาร์การให้อภัยสูงไหม มันจะเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ใช่แบบว่ามึงทำกูแล้วกูเจ็บอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็กลับไปคบใหม่นะแต่หมายถึงว่ารู้ว่ามีพฤติกรรมนี้เก็บไว้1 2 3 เราก็ดูทรง ใช่ก็อดทนแล้วก็มาลิดว่าส่งผลยังไงต่ออนาคต แล้วก็มีเขาช่วยทำให้ชีวิตดีขึ้นไหมหรือว่าแย่ลงไหมถ้ารู้สึกว่าจะแย่ลงก็ตัดเลย ซึ่งแต่ละข้อที่เราลิสต์เนี่ยเราบอกเขาให้แก้ไหม มันไม่ใช่บอกให้การแก้จะแบบว่าลองทำแบบนั้นไหมเพราะว่าผ่านการคุยมาแล้ว แต่มันไม่ได้ผ่านการทะเลาะไง ก็คือจริงๆก็มีการบอกแหละแต่อาจจะไม่ได้ชวนทะเลาะก็คือบอกเฉยๆถ้าเขา ใช่ ทำก็ แต่ส่วนใหญ่พอเป็นผู้ชายมันไม่รู้ว่ามันทำอะไรผิดแล้วเรามันยังไงมันก็ไม่ได้ปรับพฤติกรรมของมันอยู่แล้วอะไรเงี้ย พี่เป็นคนรักตัวเองอยู่แล้วป่ะหรือว่าพี่เพิ่งรักตัวเองแบบเพิ่งเรียนรู้แล้วรักตัวเองมาก ก็ ขึ้นช่วงหลัง พี่เป็นดูเป็นตัวแทนของคำนั้นอะหมายถึงว่า รัก มีคน รัก มีเซลฟ์เลิฟสูงอะ ไม่รู้ว่าเป็นตั้งแต่เด็กมั้งจะบอกว่ารักตัวเองกับเห็นแก่ตัวก็ด้วยนึกออกปะคือไม่ค่อยเชื่อคำว่าแบบว่าถ้าสมมติว่าคบกับใครแล้วมีปัญหาอะไรเราต้องช่วยกันแก้ไขอ่ะกูยังดีของกูมาได้ขนาดนี้มึงไม่ดีมาตั้งแต่แรกล่ะ ไม่แต่ว่าพี่ ชอบอะ พี่เฮี้ยดีว่ะ คือกูก็ตั้งใจเป็นแฟนที่ดีให้มึงได้ ทำไมมึงไม่ทำ ตั้งใจแล้วมึงจะมาปรับอะไรทำไมกูก็บูตตัวเองมาแล้วอ่ะกูทำให้ตัวเองพร้อมที่จะมีผัวแล้วมึงทำไมไม่ทำตัวให้พร้อมที่จะมีกูเป็นเมียเอ้ยเลิกถวาย ดีว่ะมันก็เลยใครไม่ใช่ถึงมันไม่ได้ตรงกับความพร้อมของเรามันก็เลยจบไง ก็เลยรู้สึกว่า แค่นั้น ไม่มี ดี ก็ไม่ตาย รู้สึกว่าชีวิตตัวเองดีเหมือนเดิมนึกออกปะ เออ มีเงินนอนหลับฝันดีเหมือนเดิม
แต่ถ้าสมมติมีอีนี่มาแล้วมีทุกข์เข้ามาแล้วรู้สึกว่าออกไป ก็ไม่ได้แหละ เออ ชีวิต เอา เรา แล้วสมมติถ้าเพื่อนมาปรึกษา ก็พูดไปพูดอย่างเงี้ยแหละ พูดอย่างงี้แหละ พูดแบบที่เรารู้สึกว่าคือกูไม่ได้อยากตัดสินนะ แต่มึงต้องมานั่งคิดเปิดเดย์อย่างกูจะตัดสินเลยว่ากูไม่เอาเพราะว่ากูแค่มีความรู้สึกว่าอุ้ยคนเนี้ยดี แต่มึงเชื่อสิมันมีดีกว่านี้อีก เพราะว่ามึงยังไม่ได้ไปเจอ เพราะทุกอย่างการเปลี่ยนผ่านมันเราจะเจออะไรที่ดีขึ้นเสมอ เพราะว่าบทเรียนมันจะทำให้เราคัดเลือกคนถูกปะเราก็จะบอกแบบนี้กลับไปเหมือนเดิม แต่ก็จะไม่ได้โหดกับ ไม่ เขา เพื่อนกลับไปเหมือนเดิม เพื่อนอะไรกับไป แล้วพูดอะไรล่ะ แล้วถ้าสมมติว่าอย่าง move on เนี่ยจากแฟนเนี่ยบอกไม่ได้ใช่ไหมแต่ถ้าสมมติว่า how to รักตัวเองอ่ะฉันสามารถบอกได้ ยังไง แต่พี่รักตัวเองจริง คือฉันน่ะเป็นคนเคารพอารมณ์ของตัวเอง ๆ โกรธก็คือโกรธ อืม ควรแสดงความโกรธออกมาเลย คือพี่รู้เท่าทันอารมณ์ตัวเองถูกปะ ใช่ แต่ถ้าสมมติว่าเราไม่ใช้อารมณ์โกรธตอนเนี้ยมันจะสะสมบนฮอร์โมนชนิดจริง แล้วมันก็จะระเบิดออกมา เราก็ แล้ว เลย มัน รู้ จะ สึก รุน ว่า แรงกว่าเดิม เรารู้สึกอะไรเราก็เอ็กซ์เพรสไปเล ใช่ ย เรารู้สึกไม่มีความสุขในตอนนี้เพราะอะไรหาเหตุผลเพราะว่าคนนี้ทำให้เราไม่มีความสุข แต่ถ้าเราผ่านช่วงนี้ไปได้เราจะมีความสุขกับเราออกมาจากเขาดีกว่า เพราะว่าเราอยากมีความสุขเดี๋ยวนี้ตอนนี้เลย เนี่ยเห็นปะเราเลือกให้ตัวเองก่อนเสมอ พี่มิกแต่ว่าบางคนมันอาจจะไม่ได้มีสกิลในการแบบรู้อารมณ์เท่าทันตัวเองข ข นา นา ด ด นั้น นั้น เขาถึงมีนี่ไง แอบเอไลน์ ได้ เอฟไลท์ ถูกต้องอันนี้ได้เมาส์กับพี่มิกมาแล้วนะคะ เป็นของ A Life by AIA นะจ๊ะ เดี๋ยวเปิดหน้าแอป มัน ให้ดู เป็นแอปที่ไว้แทร็กอารมณ์ตัวเอง ใช่อิโมชันว่าวันนี้เรารู้สึกยังไง บางคนก็แบบนึกออกปะ มันคือฟังก์ชัน mood tracker คือจริงๆอ่ะไม่ค่อยได้ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้แต่พอเคยทำอะแล้วรู้สึกว่ามันทำให้เราอะเห็นภาพรวมอารมณ์ตัวเองได้ดีขึ้นมาก มันสามารถประเมินได้เลยว่าเฮ้ยวันเนี้ยรู้สึกอะไรคุณพี่เลือกมาหนึ่งอันสิหนูกด ตอนนี้ไงเขา energetic ฉัน happy เนี่ยรีแลกซ์ relax รู้สึกรีแลกซ์ ใช่เวลาได้คุยกับคนรู้สึกรีแลกซ์ คือมันจะมีอารมณ์ประมาณ9อย่างให้เราได้แบบว่า ใช่ สำรวจตัวเองว่ามันรู้สึกยังไง ตอน ซึ่ง นี้ ดี รู้สึก มาก อะไรอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอเราเห็นเป็นเดือนเห็น นี่ ภา มัน พรวม ขึ้นเป็ ว่าน เดื เดื อ อน น นี้ นี้เป็น เลย ยังไงอะไรเงี้ยเนาะ วันนี้รู้สึกอะไรมากที่สุดแล้วยิ่งไปกว่านั้นสมมติมีโมเมนต์โกรธใช่ไหมเขามีนี่ด้วยนะพี่ฝึกหายใจ มันชื่อ ไม่ มันชื่อฟังก์ชันอะไรนะ box breathing box bleeding ฝึกหายใจนี่ แล้วมันมีน้องตัวละครอ่ะ4ตัว มีอะไรบ้าง ที่อยู่ในนี้คือมันมีทับทิมสีแดง จันเจ้าสีเหลืองถั่วงอกสีเขียวแล้วก็อัญชันสีม่วง คือคุณ เลื อยากจะให้ตัวละครไหนเป็นเพื่อนคุณในการแทร็กมูด มัน ก็ ก็ เลือกได้ เลือก มันสนุกไงนึกออกปะ Hold ฉันช your อบสี breath แดง ไอ้ ทัพทีม เด็กเท่าทีมแต่ดูเป็นสี อ๋อ พี่ แล้วก็ทำเสียงตาม ก็น่าหายโกรธอยู่นะ คือเข้าใจป่ะโกรธอยู่แล้วให้ทำเสียงอะ ไม่แต่ว่าเนี่ยฉันน่ะรู้สึกว่านอกจากความโกรธมันจะเป็นความที่แบบว่าสมมติเราต้องการสติสมาธิหรืออะไรสักอย่าง เราก็จะมาฝึกหายใจ ได้ ให้ใจเย็นให้อะไรเงี้ยทำได้หลายอย่าง แต่นี่คือแอป A Live ใช่ไหมแต่จริงๆพี่แต่งเพลงด้วย ใช่ เพลงชื่ออะไรครับพี่ เพลงชื่อ La La Let's Go โอเค เกี่ยวกับอะไรพี่เขียนเองเลยใช่ไหมคะ ใช่เขียนเอง พี่เขียนจากประสบการณ์ชีวิตจริงปะหรือว่า คือจริงๆอ่ะเราไม่ได้เขียนจากประสบการณ์ตัวเองโดยตรงหรอก เราก็ดูมูดรอบๆ โดยรวมเพื่อนเราคนรอบตัวคนบนโลกเนี้ย จริงๆก็คือชีวิตอะเนาะเป็น ชีวิตใช่มันคือสัจธรรมของชีวิตอ่ะ คือบางครั้งเรามัวแต่กลัวไม่กล้าแคร์คนอื่นมากเกินไปจนลืมว่าเนี่ยคือชีวิตครั้งหนึ่งของเรานะ อืม อืม งานสักหน่อยท่อนฮุกสักนิดนึง ท่อนฮุกจะไม่ได้อะไรเลย เพราะมันจะร้องลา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 เพราะว่าเนื้อเนี่ยมันไล่มาทั้งหมด คือเรื่องราวมันอยู่ข้างมันอยู่เบิร์ด เดี๋ยวเว้ย งั้นเราเริ่มตั้งแต่เวิร์ดก่อนแล้วเราค่อยอารมณ์ดี พรีพรีละ ท่อนบนมันจะเป็นแบบอกหักเพื่อเจอกับความรักทำพังเพื่อเริ่มต้นสร้างใหม่ ความสุขมาลังทุกข์จริงไหม I don't know This is my life นี่คือชีวิตที่เลือกเอง This is our life เอาไว้ทางนี้แล้วมันก็เข้าฮุก ใช่ แต่ก็มันเป็นเพลงฟังเพลินสบาย ใช่ใช่ แล้วรู้สึกว่าถ้าใครกำลังแบบจมอะรู้สึกฟังเพลงนี้มันน่าจะทำให้เรา สดใสมาก คิดอะไรได้ขึ้น หรือมีงานหายใจกันตะเกีย ไม่แต่ลองโหลดดูจริงๆ ได้ ไลฟ์แต่ A Live by AIA แล้วใน นะคะ MV ช่วยเข้าไปดูด้วยนะคะว่า ดูแล้ว ใช่ เธอเซ็กซี่มาก รอดนะ คุณ เป็น โ MV ประกันที่ขายเซ็กซี่ กับคุณ คุณเกรซ คุณเกรซคุณเกรซดูเป็นคนที่มีสุขภาพดี ที่เป็นนางฟ้าไง แล้วก็มีสุขภาพจิตที่ดี ส่วนฉันจะเป็นขาย ไม่ เซ็กซี่ พี่เป็นสตรอง ไม่จะให้เขาเติมอารมณ์เซ็กซี่เข้าไปด้วย มีอารมณ์แท็กซี่ไหม ยังไม่มีตอนนี้ เรามีความรู้สึกว่าอารมณ์เซ็กซี่ได้เวลาเรานั่งรู้สึกเฉยๆแล้วเรา เฮ้ย รู้สึก เนอะ ทำไมวันนี้เราเซ็กซี่จัง มันแอปเพียวอ่ะวันนี้ เออ มันอยากผู้ชายมาก รักตัวเองแบบมั่นใจ มูดโดยรวมวันนี้เซ็กซี่ ให้ตั้งแต่ตื่นมาแล้วมั่นใจเลยอ่ะ เอามีไหมมีทริคไหมตื่นมาแล้วมั่นใจเลย ก็ไม่ฟังใครมากนะฟังคนอื่นเรารักตัวเองตื่นมาปุ๊บอุ๊ยวันนี้เราสวยมาก เราเลิศ
คนทักมาบอกว่าแต่งหน้าอะไร เออ ไม่เป็นไรเราสวย เออ เพราะว่าฉันไม่ต้องการคอมเมนต์จากเธอ เคยหน่อยปะ ว่า ด่ากลับตลก ไม่เคยเลย ใช่ สมมติ คือ ว่า ถ้าเขาเห็นข้อบกพร่องเราปุ๊บอ้าวมึงเปิดมึงเจอกู กูก็เห็นเหมือนกัน กูก็เห็นเหมือนกัน เออ กูจะไล่มาตั้งแต่ยอดผมแตกปลายแรก จนถึง DNA และโครโมโซมของมึงแต่ถ้าเราไม่รักตัวเองปุ๊บอุ้ยโดนนิดหน่อยสะเทือนใจ เจ็บป เรา วด เรามีเรามีในกลุ่มมีสายเสด็จแต่ทุกคนค่อน ส ข้าง อน ติ ได้ ด แข่ แข็ ง ง สอนได้แข่งกันบูลลี่เสรี จริงปะ คือเราอะตอนนี้เป็นเจ้าของค่ายนะคะ คือทำงานกับเด็กๆ เด็กเนี่ยจะเป็นเด็กรุ่นที่กลัว กลัวโดนคอมเมนต์เหรอ ใช่ใช่ เด็ก ใช่ รุ่นเนี้ยจะระวัง เออ จะกลัวจะทำอะไรจะคิด PC เยอะเป็นมากกว่า แล้วก็ไม่อยากพลาด คือมีถูกมีผิด ใช่ เขาอยู่ในโซเชียลเยอะ เขาอยู่ในโซเชียลเยอะเขากลัวพลาด แต่ในขณะที่ฉันสอนว่าเราต้องอยู่กับความเสี่ยง เออ ถ้าเรามีความรู้สึกว่าถ้าเราทำสิ่งเนี้ยมันมีขวามีซ้ายนะมึงอาจจะโดนชมหรือโดนด่าให้ทำสิ่งนี้ เพราะถ้ามันดีมันจะดีเลย เพราะถ้ามันเหี้ยเนี่ยคือประสบการณ์ เออ แล้วก็เก็บเอาไว้ เวลาไปออกงานในยเด็กเนี่ยนั่งเลือกนั่งคิดแล้วคิดอีก เออ นี่บอกว่ามึงยังไม่ดังเลย กูให้มึงไปออกงานให้กูเนี่ยเขาเชิญมาในฐานะเนี่ยมึงเอาเป๊ะเลยสิมึงเอาเลิศเลยสิกลัวพลาดกูบอกว่าทั้งชีวิตเนี่ยกูพลาดมาเป็นร้อยกลัวเป็นมีมเด็กกลัวเป็นมีมกูบอกเป็นไปเลย เออ กูชอบมากที่ตัวเองเป็นมีม เออ เป็นเลยกูบอกว่าฟังนะคนสวยๆเนี่ยอย่างสมมติเยก้อยเนี่ยเขาสวยมาตั้งนานเขาพลาด1 ทีแล้วเขาโดนร้อยยันตาย เออ เออ เข้าใจไหมอย่างกูเนี่ยพลาดทุกวันไม่รู้แล้วจะเอาไหนมาล้อก็ปล่อยมันมันพลาดเยอะเกิน มันไม่สนุกละไม่สนุกคนที่จะมาล้อแล้วอ่ะเหมือนเยวีล่าสุดชุดไอวันดับแบงคอกกูชอบมากตอนแรกกูจะใส่วีใส่ปุ๊บอีวีตัวเล็กขนาดนั้นคนยังรอว่าวีท้องอะอ่ะ ไม่ตอนแรก ใส่ เล สิ ย อ่ะมึงก็ไม่กล้าใส่ แต่พอเขาใส่ปุ๊บอุ้ยได้มีชุดอะไรก็ไม่รู้เอามาล้อเห็นไหมเพราะวีมันสวย นี่คือนะคะดูไว้พอวีพลาดปุ๊บชุดนี้จะติดตาคุณไปนาน ถูก แต่ถ้าเป็นกูทุกวันเลือกอะไรดีล่ะที่อีนี่มันจะรู้สึกมันสิต้องคิดมากเห็นไหม ก็เลยชิ่งไง เอ เออเลยโดนไง คิดมาก เออว่ะ เออ ก็เลยบอกวีว่าทำอย่างเงี้ยเรื่อย พลาดบ่อย หลังจากนี้ดูชุดวีทุกคน แล้วคือทางแก๊งเป็นแบบนี้หมดไหมเทิร์นโพสิทีฟหมดไหม ๆ ไม่บางทีก็บูลลี่แบบมีซึมเศร้าไปแป๊บนึงแล้วก็ต้องตั้งตัวได้ก็มีแต่เราต้องฝึกความแข็งแรงไง ค่อยๆขึ้นมา มีคนที่เป็นซึมเศร้าเลย แล้วก็เทิร์นขึ้นมาอย่างนี้เหรอ คือเขามีปมในใจแต่เด็กพ่อแม่เขาไม่โอเคแต่เราว่าหลักๆอาจจะเพราะเราด้วยอันนี้เรามีส่วนหนึ่งไหมแบบชีแบบชอบไปหาหมอเอกะทิอะไรอย่างเงี้ยเออ ๆเรียกว่าในกลุ่มพี่ใครที่แข็งสุด อ่ะใครจิตแข็ง เออกลุ่ม พี่ว่าสู้พี่เลยแบบ เออ เบอร์มาเท่ากันเลยว่าอีนี่มึง ไปด้วยกันได้อะ เย่อ้อมเนาะ แล้วใครรู้สึกว่า เอาไอ้ตัวเล็ก ตัวเล็ก โดนทำแล้ว คุ เจ็ ณ บ นิดนึงคุณนิดนึงร้องไห้แล้ว ก็อยู่ไม่ได้เลย ใช่ อันนี้คือ ก็ การวัดค่าของกลุ่ม อ่ะ ไปนั่งเลื่อยดูดิ บอกว่า อันนี้คือแก๊งบ้านยักษ์ แก๊งดารา แก๊งฮิวอีเดี๋ยวใครสวยอ่ะ คนสวย คนดีๆ เขาก็ไม่มาอยู่กัน นี่ก็ต้องไหวไง ไม่ เอาจริงๆ ใช่ทุกคนสวยมาก อีโอยังไม่ค่อยแวะมาเลยยูยังโดนเลย โยชิหอโดน โยชิสวยไหม เออ มั่นใจเลยเดิน เอ มา อ แม่ เออ เป็นไง หน้ามึงแห้งเนาะ กดให้ วั มัน ด กดให้ต่ำก่อน กดให้ต่ำ จริ อย่าง ลอย ปะ มากอย่าลอยให้มันมาก แล้วเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวขึ้นไหน สวยแล้วสวยแล้วไง มันจะได้ดรอปความมั่นใจลงมาปุ๊บ เออ เพื่อเช็คว่าเรารักตัวเองพอไหม นี่แหละคือแผน โดยการ เพราะถ้ามันรักเพราะถ้ามันรักตัวเองเนี่ยมันจะไม่น้อย เฮ้ยเลิศอ่ะเลิศ นะ แต่ถ้ามันน่า เปิ๊บ ไม่ บอก เหรอ จริง อุ๊ย เหรอ ได้ แม่ เหรอเออจริงเหรอ บอก แม่ โยอย่าคิดตาม เรียกฟังคนหนึ่ง ถ้าคิดตามปุ๊บไม่รักตัวเองโยบอกจริงหน้าหนุ่มดินะเราต้องรีบกลับตบก่อนแล้วค่อยดึง โอ้ยเลิศว่ะ เทรนร่างกายคนจิตใจคนให้แข็งแรง มึงอย่ายืนตากวิ เฮ้ เลย ยดี เออ พี่เดินไปฝึกกับเพื่อนหนูก็ดี ใช่ ดี แล้วเดิน เอ ป่า อ ล่าสุดเป็นไง ก็ดีพี่เอ้ย ฝึกจิตหน่อยฝึกจิตหน่อย ขอถามวันนี้หน่อยว่า อันนี้คือความรักของฝั่งเราใช่ไหมอยากรู้ว่าในบรรดาสมมติต้องเลือกสเปคที่เหมาะกับแก๊งเพื่อน 5 คนในฮิววี เลือกให้มันน่ะเหรอ เออ จริง ใช่ สมมติตอนนี้ทุกคนโสดหมด พี่รายการหนูมันจะ ดู มี หน้ามันดีเพื่อนกันฝึกจิตให้ฝึกจิตให้ ตอนที่เพื่อนดูอยู่เพื่อนฝึกอยู่ คือไม่จริงๆรายการหนูมันจะมีรายการหนึ่งชื่อ My Ambulance คือจับคนไปจิ้นกันบนรถ อ่า สมมติว่าพี่ให้เพื่อนพี่มารายการเนี่ยได้พี่จะให้เขาไปมากับใคร แล้วเลือกให้ตัวเองด้วย ให้ตัวเองด้วยหนึ่ง เราจะขึ้นรถคันนี้กับใครต้องจิ้นกัน พี่ก็เคยขึ้นไปครั้งหนึ่ง เพื่อใคร อองลี อองลี แต่สมมุติตอนนี้เปลี่ยน ชอบทรงอย่างงั้น อ่า เนี่ยเขาชอบ ใช่ เขาชอบอย่างงี้ ล่าสุดเขาชอบเอาลีพอหนูชอบกระทิง ชอบกระทิง ชอบตาม
มาฟังนะกูอยู่ในวงการมากูไม่เคยชอบดาราคนไหนเลยพอกูชอบปุ๊บชอบกันตามหมดกระเทยในบ้านเนี่ยแล้วเราเป็นคนชอบอะไรรู้ปะถ้าสมมติเราชอบแล้วไม่มีใครชอบเราจะไม่ค่อยชอบ แต่ถ้ามีคนชอบปุ๊บเราบ้าเราบ้าแย่งเรา แย่งกัน บ้าแย่งเป็นที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยจะชอบมากกว่าเดิม เรื่องมาของแต่ละคนขึ้น เยเอิร์กหรอชีชอบใครนะตอนเนี้ยไม่รู้ชีเปลี่ยนไปเรื่อย แต่ทางทรงทางคือทางน่ารักเหรอ ๆชีชอบน่ารักตัวเล็กใส่แว่นเนิร์ดผิวขาวฟันเรียงสวย โอเค ใครดีตอนนี้ ชีได้หมดเลย ให้ชาวเน็ตช่วยคิดมา ช่วยคิดนะโยนมาพี่เอิร์ธทางนี้ พี่ตูน จมูกต้องทำคุ้มโปแล้วคนนะ คืออะไร คือคนที่ตูนชอบเนี่ยต้องเป็นเกย์ที่ทำจมูกคุ้มโป คือทำ ทำอะไรทีเหรอ ทำให้ตึงหนังเลยอ่ะให้เห็นเลยอ่ะอีดอกคือแบบอยู่ในผับปุ๊บแล้วแบบแสงส่องฝา คือชอบคนจมูกโด่ ซิลิ ง โคน ชอบคนจมูกโด่ง จมูกโด่งเป็นเกย์สองแปะฟันด้วยยิ่งดี แปะฟันด้วย เพราะเขาแปะ คือฟัน คือขาว ขา มาเลย ว ขาวเลย ต้องขาว ฟันขาวจมูกโด่ง ฟันขาวจมูกโด่งเป็นเกย์ โอเค น่ารัก น่ารัก ใช่แล้วก็ทรงเกย์อ่ะ ทรงเกย์เลย โอเคชัด ใส่วิ ชั ก ด แล้วสวยอ่ะ ใส่วิกสวย โอเค ชีไม่ชอบคนหน้าหล่อแต่ใส่วิกแล้วสวย โอเค หน้าสวยหล่อจนสวยเลยเนาะ โอเค หน้าแบบเป๊ะ พี่นัทสมมติพี่นัทโสด ขาวๆสะอาดใส่เชิ้ตหรืออะไรอย่างเงี้ยจีจะไม่ชอบ แต่ถ้าแบบว่าเดินซื้อลอตเตอรี่อยู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วคนขายลอตเตอรี่มาพี่ชื่ออะไรอ่ะไปแล้วนิสา คือชอบ อ๋อชอบอย่าง บ้านๆหน่อยบ้าน ทุก ๆ คนตาม ลุย คือทุกคนชอบตามหาสิ่งที่ตัวเองขาดให้มองไปเลย คือถ้าเห็นฉันเนี่ยคุณเดาได้เลยว่าฉันน่ะต้องหาแบบไหนในสิ่งที่ตัวเองไม่มีขาวด้วยต้องมาแน่อย่างเยนัทเขาก็หาดำอยู่แล้ว อ๋อ มันบาลานซ์ หยินหยาง หยินหยางหยินหยางพี่แคร์ ฟังนะเอลี่ตูนเอแคร์3คนอ่ะเหมือนกันเลย อ๋อ ก็คือเป็นแบบทรงจมูกโด่ง จมูกฟันขาว คือถ้าสมมติว่ามีการแบบอุ้ยคนนี้น่ารักใน TikTok มันจะมีช่วงสมัยหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยปุ๊บไปอ่ะ3คนเนี้ยคุยครบหมดเลย อ๋อ วันก่อนพี่เอแคร์เพิ่งทักผมมาวันก่อนพี่ตูนเพิ่งทักผมมาบางทีก็ทะเลาะกันไม่คุยกันบ้างเพราะว่าฉันคุยก่อนหล่อนคุยที่หลังอะไรอย่างเงี้ย มันแย่งกันใช่ไหมล่ะ ชอบเล่นแย่งกัน เขาซ้ำทางกันไง ใช่ แต่อย่างคุณที่ซ้ำทางไหม ไม่กระทิงไม่ อันนั้นดิ ก็ชวนทิ้งมาพี่แบบบอกกับทิ้งได้ไหม ไปจิ้นกันบน คือ รถ ฟังนะทิงชอบนี่คือหลายคนเนี่ยชอบแบบไปเต้าข่าวว่าแบบนี้ชอบเสียทิงชอบนี่ เขิน เจ๊คือ งั้น ด้วย ก็ขึ้น ด้วย นะ รูปลักษณ์อะนะคะคือโครงหน้าแบบนี้ผิวแบบนี้อะไรเงี้ย เออ ทุกคนย่อมตามหาสิ่งที่ตัวเองขาด คือบอกทิงตลอดว่าทุกครั้งที่เจอทิงอะไรอย่างเงี้ยเวลาเจอตามงานเราก็จะบอกว่าช่วงนี้จะไม่ค่อยรักทิง เพราะว่าเราไม่ชอบตอนทิงออกงานมันเนี้ยมันเกาหลีอะไรอย่าง อ๋อ เงี้ยไม่ชอบ ชอบแบบเซอร์ แต่ เซอ ถ้า ร์ เจอตามร้านเสื้อผ้ามือสองมันแบบผมไม่เซ็ต เอา มีหนวดเงี้ย ใช่เลย ใช่เลย และทุกครั้งที่เขามาเจอหนูเขาจะไว้หนวดเห็นปะ เขาอยากตกเราไงแม่ เขาชอบฉันซึ่งฉันรู้ตัวมาตลอด งั้นแสดงว่าถ้าเกิดแอมบูเลอร์คือคุณจะมาขึ้น สมม ถ้า ติ เกิดเขามา สมมติว่าเขา คุณ ขอ จะ มา มา ขึ้นกับคุณโอเคใช่ไหม โอเค แล้วล่าสุดเพื่อนรออีกไปแต่งเพลงให้เขา อุ้ย อืม พี่ แต่ง แต่ง ให้ ให้ ตัวเองเลยแล้วเหรอ ใช่ แต่งให้เลยหรือว่า ให้เขาหรือละห แต่ รือง ให้เขา เขาได้ฟังยัง เขาได้ฟัง เขาฟังเขาก็เฉยอ่ะ คือตั้งใจนะยี่ดอกเข้าใจปะ เฮ้ยแบนบิ๊กซี่แต่งเพลง เอ มึง อ อะ คือตั้งใจมากคือแบบกะว่าจะลบล้างเพลงแรกที่เจออาจารย์ปออยู่ที่คนร้องไงก็เลยแบบโอ๊ยงั้นเราไปทำให้กระทิงดีกว่าเพราะว่าอันนี้มันเป็นอยู่ความรักอีกแบบนึงอันนี้เป็นความรักที่แบบ อยากทำเพลงที่แบบว่าส่งให้คนที่เราชอบมากให้เขารู้ซึ่งเขารู้ตั้งแต่วินาทีแรกอยู่แล้วแหละว่าเราชอบแต่เราอยากให้เขาฟังผ่านเนื้อเพลง ซึ่งอันนี้จะออกมาไหมเพลงนี้ ออก โอ้ยเหรอ ที่อัลบั้ม รอทุกคนรอฟังนะ ใช่ บอกชื่อเพลงได้ยังหรือยัง เพลงชื่อตายได้เลยตายได้เลย ชอบไปได้เลย ก่อนเขาเล่น MV ไหมมี MV ไหมนี่หรือยังปล่อยก่อน ชวนทุกอย่าง ชวนทุ ช ก วน อย่าง แต่เป็นคนชวนอะไรแล้วทำบอกได้หมดถ้าพี่ชวนทำอะไรทำ เอ มันได้ตังค์ อ แหละอาจจะเป็นแบบค่าจ้างเราไม่ได้ชอบมาก ตายได้เลยเมื่อฉันเจอเธอทุกสิ่งบนโลกหมดความหมาย โอ้ย แต่เราก็อยากร่วมงานกับเขาเราแค่จ้างเขา เลิศขอถามสมมติว่าเนี่ยพรุ่งเนี้ยต้องตุยนะมีอะไรแบบว่าติดค้างไหมหรือ ตายได้เลย โอเคคนละตายคนละตายได้เลย ไม่ก็เลยว่ามันตายได้เลยก็นั่นแหละมันเหมือนคล้ายๆที่แบบเหมือนแบบว่าทุกวันนี้ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองทำมาตลอด เหมือนที่นี่บอกว่าเหมือนอย่างอารมณ์อะรู้สึกแบบไหนใช้แบบไหน อย่างนั้นเลย ก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าต้องค้างคาอะไร แต่มันจะมีบางช่วงที่ค้างคาบ้างอะไรเงี้ยที่แบบอุ๊ยเดี๋ยวอีก2 เดือนกูจะทำแบบนี้อีก3 เดือนจะทำแบบเนี้ยอันนั้นอะถ้ามันไม่สำเร็จก็ไม่เป็นไร ท้ายละมีอะไรที่อยากมาความรักก็ได้ยังอยากมีความ ไม่ รัก คน แบ ชอบบ มีความรัก โอเค อยู่แล้ว เพราะว่า
ทุกอย่างคือแรงบันดาลใจในการทำเพลง จริง จริง ถ้ามันเขียนจากตัวเองมันจะลึก จ ซึ้ ริ ง งเพราะว่าแบบอุ๊ยอย่างอัลบั้มใหม่เนี่ยด่าผัวเก่าอ่ะโอ้โห ด่าไปกี่เพลง เพลงรักในหนึ่ง อ่าฮะ ด่าไป6ละน่าสะใจมากเลยอะ มันสะใจมาก มันออกมาทางศิลปะนะเพ่ หนูอยากมันด่าในแง่มุมต่างๆหรอมันมาตั้ง6อ่ะมันมุมนั้นมุมนี้หรอ ละเอียดเลยอ่ะ คือรักเนี่ยเผิน แต่ถ้าด่าเนี่ยรายละเอียดดีเทล มาหม แน่ ด น หร เล อ ย พี่มิกเวลาพี่มิกแต่งคือไงคือกูมีความรู้สึกนี้แล้วไงแล้วก็เริ่มเลยหรือไง ใช่ โอเค ตอนแรกแฟนคลับบอกว่าอย่าเพิ่งมีแฟน อ่านี่ นี่ก็บอกว่าก็ไม่อยากมีแฟนเพราะว่าไม่อยากปวงหัวสมอง เพราะถ้ามีแฟนเนี่ยชอบแบบว่าเขียนเพลง อ่า แฟนคลับบอกเลยว่างั้นมีสิ จะได้อย่างเพลง จะได้เขียนเพลง โอเค ก็น่าจะต้องอกหักให้มันดูกันอีกรอบหนึ่ง เนี่ยมาทางอัลบั้มเลย รั นะ ก เป็น มี อัล ความ บั้ม รักอะไรอย่างอื่น รอเลย ถ้าไม่ใช่ความรักมีอีกไหม เป็น มี บ อยาก ท ทำหนังไม่อยากเล่นอยากทำ อยากทำหนังโอเค อุ้ยน่าดู ถามว่าอยากเล่นไหมอยากเล่น แต่บทที่เขาให้เขาชอบให้เราใครเล่นก็ได้อ่ะ เข้าใจปะคือเป็นคนชอบท้าทายตัวเองอ่ะ แล้วก็อยากขายของ โอเค ขายของเป็นแม่ค้าติ๊กต็อกแต่ไม่ได้แบบว่าเป็นแบรนด์แบบอะไรนะแบบของกินตลกๆเลยอยากนั่งไลฟ์อยากแบบ นั่งไล อยาก ฟ์ ทำ อ๋อกดกระดิ่งอย่างนี้ ช่วงหนึ่ง สุดท้ายฝากอะไรไหมคะทิ้งท้าย ก็อย่างที่บอกอยากให้ทุกคนรักตัวเอง เพราะการรักตัวเองเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเรามีคุณค่าที่จะควรอยู่บนโลกนี้ต่อไปนะคะ มันทำให้รู้สึกว่าพรุ่งนี้เราจะทำอะไรอีก มีความสุขด้วย ใช่ และที่สำคัญอย่างเช่นวันเนี้ยพอเรารักตัวเองปุ๊บ เราก็โหลดแอปสิเอไลท์ อ๋อใช่ฝาก มันก็ ด้ เป็ วน ย หนึ่งวิธีที่ง่าย ใช่ ๆ A Line by AIA ใช่ถ้าคุณอยากรู้ว่า how to รักตัวเองมันยากขนาดไหน ลอง มั มาน ไม่ ฝึก ยาก ดู เลยค่ะ คุณกดเลย คุณเช็คเลยค่ะ ว่าวันนี้คุณเป็นอย่างไร ถูก คุณรู้สึกอย่างไร คุณอยากหายใจกี่รอบ ถูก ทำเลย ถูก เพราะอะไรรู้ไหม การรักตัวเองเนี่ย การตื่นรู้ ตื่นตัวเอง ตื่นตัวตลอดเวลา รู้ว่าขณะจิตนี้ตัวเองควรทำอะไร อย่างเช่นการหายใจเนี่ยเป็นการฝึกสมาธินะ ถูก อยู่กับตัวเอง ใช่ บ้าง บางทีนั่งอยู่เฉยๆเพ้อเจ้อจิตล่องลอย ซึ่งแอปเนี่ยทุกคนโหลดได้ที่ App Store Play Store นะคะ ถูกต้อง แล้วก็ นะคะ จริงๆอ่ะมันไม่ใช่แค่เรื่องแบบ mood tracker อย่างเดียว อ่ะ แต่ว่าเรื่องสุขภาพกายหรือการเงินอ่ะแอปนี้เขาก็ช่วยได้ ถูก เหมือนกัน แล้ว มี 2 ฟังก์ชันก็คือ mood diary กับ Box breathing breathing นะคะ นะคะ ก็ลองไปฝึกใช้กันดูคิดว่าน่าจะช่วยให้เราแบบมีสติใช้ชีวิตง่ายขึ้นนะ โหลดมาได้เลยแล้วก็ฟังเพลงพี่มิกด้วยนะคะ ใช่ค่ะ ลาลา let's go ลาลา let's go ซึ่งท่อนฮุกร้องว่า ลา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  แต่ถ้าอยากฟังรายละเอียดควรไปฟังเต็มเพลงค่ะเพราะว่า MV เขาทำออกมาดีมาก ถูกๆ MV ดีจริง แปะปึ้ง ไปดูกันนะคะ แล้วผลงานส่วนตัวมีไหม เอ คะ อ ที่มีที่อยากให้คนติดตามอยาก ก็ ฟังอะไรบ้าง กำลังจะออกอัลบั้มธันวานี้ เย้ ผมรอบในการออกอัลบั้มมีทั้งหมด ตอนนี้อัดไว้ประมาณ18 เพลงกำลังคัดอยู่ว่าจะใช้กี่เพลง 18 เพลงมีความรักอยู่กี่เพลง เพลงเดียวแล้วก็ทิ้งคืออัลบั้มเนี้ยคือก็เลยต้องมีเพลงรัก1เพลง ซึ่งคือเพลงที่แต่งให้กระทิง ซึ่งขออนุญาตกระทิงว่าขอแต่งเพลงให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่านอกนั้นคือเศร้า เสียใจ ด่า สาม แฮปปี้แบบไบโพล่า แต่แฮปปี้แบบด่าผัวอยู่ดี แต่ไม่เป็นไรตายได้เลยมันจะขึ้นมาแสง แต่ แต่ ชอบ เพลง ที่ มันจะดังนะถ้าเราคบกันจริงอ่ะ ก็มาแนวนี้ อันนี้ยื่นข้อเสนอ โคตรดี จีบกลางอะไรกันเลยแต่ว่าวันนี้ขอบคุณพี่มิกมาก ขอบคุณ นะ ค่ะ คะ พี่มิก ใจมากที่ได้เจอพี่ กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะจ๊ะ อยากให้ใครมาพิมพ์มานะจ๊ะ จบรายการคำว่ายังไงไหนเล่าค่ะพี่มิก1 ทีพูดคำว่ายังไงไหนเล่าชื่อรายการเฉยๆอ่ะ ยังไงไหนเล่า เฮ้ยโอเค บ๊ายบาย เจอกันบาย